วันนี้ผมเฉลิมเกียรติมีสังเกตนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการปีนแบบ passing knot นะครับหรือการข้ามปมนะครับในกรณีที่เราจะต้องข้ามปมเนี่ยเราเชือกไม่พอแล้วต้องมีการต่อเชือก2นะครับก็คือในกรณีที่ในขณะที่เราทำงานอยู่แล้วเชือกเกิดมีรอยขาดหรือมีรอยตำหนิที่ดูแล้วมีความรุนแรงนะครับเราก็จะทำเงื่อนขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถทำงานต่อได้โดยใช้เงื่อนบัตเตอร์ไฟนะครับโดยให้จุดที่เป็นเชือกขาดนะครับหรือเป็นรอยตำหนิเนี่ยอยู่ในห่วงของเงื่อนบัตเตอร์ไฟนะครับแล้วตรงเนี้ยจะไม่ได้รับแรงใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเรายังสามารถใช้เชือกเส้นนี้ต่อไปได้แล้วก็ยังสามารถทำงานต่อไปได้เพราะฉะนั้นวิธีการปีนข้ามเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันอันดับแรกก็คือพอเราปีนขึ้นมาใกล้กับเจ้าตัวปมแล้วนะครับให้เราปีนขึ้นไปอีกนิดนึงก่อนดันแบ็กอัพขึ้นไปนะครับย้ายแฮนด์เซนเดอร์พอย้ายข้ามไปแล้วนะครับให้เราปีนขึ้นไปเล็กน้อยให้เรามีระยะระหว่างเชสกับตัวเงื่อนเนี่ยสักประมาณ3นิ้วนะครับจากนั้นให้เราเอาดีเซนเดอร์มาใส่ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับสาย10ดึงขึ้นมานะครับให้อยู่ชิดกับเชสแอสเซนเดอร์มากที่สุดลำดับต่อไปดันแฮนด์ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับยืนพร้อมกับปลดเชสแอสเซนเดอร์แล้วก็เอาข้ามขึ้นไปใส่เหนือเงื่อนพอเราใส่ได้แล้วนะครับก็ให้เราถอดดีเซนเดอร์ออกย้ายเส้นหลักเสร็จแล้วจากนั้นเราไปย้ายเส้นแบ็กอัพของเราก็ให้เรานำแบ็กอัพสำรองของเราอีก1ตัวขึ้นมาใส่เสร็จให้เราถอดตัวล่างออกเอาตัวที่ถอดออกนะครับไปใส่ข้างบนและถอดตัวที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ถอดออกแค่นี้ก็จะเป็นการ passing knot ได้แล้วนะครับแล้วเราก็ปีนขึ้นไปณหน้างานที่เราจะต้องทำงานต่อหลังจากที่เราปีนขึ้นไปแล้วทีนี้เราจะโรยลงนะครับทีนี้การที่เราจะปีนผ่านตอนลงทำยังไงก็ทำย้อนกลับเหมือนตอนที่เราปีนขึ้นย้ายเส้นหลักก่อนครับเอาแฮนด์เซนเดอร์กลับขึ้นมาใส่เหมือนเดิมจากนั้นเราจะปีนนะครับเพื่อเอาเชสเนี่ยไปใส่เหนือตัวดีเซนเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นให้เราเปิดเชสรอได้เลยและจับเชือกเหนือดีเซนเดอร์เอามาใส่นะครับลักษณะนี้เสร็จปุ๊บให้เราถอดเจ้าตัวดีเซนเดอร์นี้ออกพอเราถอดได้แล้วให้เราเอาไปใส่ใต้เงื่อนนะครับเราสังเกตได้ว่านะครับมันจะมีระยะระหว่างเชสถึงปมเนี่ยประมาณนึงนะครับทีนี้ให้เราลงด้วยเทคนิคคือลงด้วยเชสแอสเซนเดอร์ลงไปประมาณนึงก่อนนะครับเมื่อเราลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับเชสแอสเซนเดอร์เนี่ยอยู่เหนือปมแล้วนะครับก่อนที่เราจะย้ายจากเชสแอสเซนเดอร์ไปนั่งที่ดีเซนเดอร์เนี่ยให้เราสังเกตระดับของเงื่อนก่อนนะครับว่าถ้าเราย้ายตัวเชสแอสเซนเดอร์ไปนั่งที่ดีเซนเดอร์แล้วเนี่ยจะทำให้แบ็กอัพของเราเนี่ยตึงหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับระดับของเงื่อนอาจจะไม่เท่ากันตัวเงื่อนในเส้นของแบ็กอัพเนี่ยอาจจะอยู่สูงกว่าเส้นที่เราทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องย้ายแบ็กอัพก่อนครับอย่างกรณีนี้ผมจะย้ายแบ็กอัพก่อนทำให้เราเอาตัวแบ็กอัพสำรองของเราขึ้นมาใส่เข้าไป พ
ใส่เสร็จแล้วก็ถอดนี้นะครับออกแล้วก็ย้ายลงมาไว้ใส่ข้างล่างก็ย้ายมาใส่ที่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับก็ถอดตัวบนออกจากนั้นนะครับพอเราย้ายแบ็กอัพเสร็จแล้วให้เราทำการย้ายเส้นหลักต่อตัวแฮนด์เซนเดอร์ลงมาเล็กน้อยนะครับยื่นปลดเชสเซนเดอร์นั่งลงค่อยๆนั่งลงเมื่อเราย้ายจากเชสเซนเดอร์มานั่งที่ดีเซนเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราถอดแฮนด์เซนเดอร์ออกทีนี้เราก็จะทำการ passing knot สำเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถโรยลงไปด้านล่างได้อย่างปลอดภัย